โอเคนะครับก็กลับสวัสดีทุกคนเพราะวันนี้ผมก็จะมานี่เกมโรบอกไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่านี่นะทุกคนมันก็จะเป็นด่านเป็นเทนเอเรียม10 ตัวใช่นั่นทุกคนยังร้อนนิดหนึ่งนะทุกคนนะรอนะฮะโอเคมาแล้วนะแล้วทุกคนเนาะแล้วนะวิธีแปลงร่างถ้าทุกคนอยากเล่นนะวิธีแปลงร่างก็ง่ายๆเลยทุกคนเนาะวิธีแปลงร่างให้ทุกคนกดตัว O M N O M N O M N L นะฮะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนาฬิกาผมเป็นสีขาวคือผมไปปรับแต่งอะไรมันเว้ยผมไปปรับตรงนี้เอเลี่ยนผมก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะผมก็งงกันมันเป็นสีขาวอ่ะผมไม่รู้แต่ปกติมันจะเป็นสีคือสกิลของแต่ละตัวเนี่ยผมจะมารีวิวในวันนี้เลยค่ะสกิลแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี1สกิลทุกพื้นสกิลทุกพื้น2สกิลหอกนะฮะแต่ที่จริงมันก็จะมีน้ำแข็งนะแต่ทำไมมันบั๊กนะครับให้ทุกคนเดี๋ยวทุกคนได้เก็บตรงเลยโอเคนะทุกคนนะแล้วก็ไปตัวตบอันนี้ตายเลยตัวนี้โอ้โหลืมอธิบายเอาวันนี้หน่อยเพื่อนฮะอันตัว X ถ้าใครเล่นในคอมเขาก็จะบอกนะอันนี้คือยิงเม็ดกระสุนนะฮะโอเคไปให้กดตรงเดิมเลยนะตัวแรกนะเกี่ยวกับน้ำนะฮะแต่เราต้องไปหาน้ำก่อนที่ก่อนคือผมจะอธิบายข้อดีของ Accelerate ด้วยนี่ก็คือ Accelerate มันจะสามารถวิ่งเร็วมากๆโอ้โหแต่มันว่ายน้ำนี่นะฮะอันนี้คือสกิลของมันนะ2นะสกิลพุ่ง3สกิลจิ๊กจ๊กนี่ทุกคนแปลงร่างเป็นตัวที่ผมบอกนะนี่ทุกคนนี่นะถ้าใครมีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะค่อนข้างที่จะบังคับช้าทุกคนตัวผมเป็นอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้กันนะผมก็เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนไปเลยทุกคนโอเคไปรีวิวตัวต่อไปกันเลยดีกว่าลืมอธิบายสกิลตัวนี้นะฮะสกิลขูดแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอีก2สกิลมันคืออะไรก็ไม่รู้นะชุบทุกคนน้องโมเดลขึ้นหลังผมต่อไปนะโฟอาร์มคือโฟอาร์เดี๋ยวมันก็จะมีสกิล3สกิลแล้วมี4สกิลแล้วฮะทุกคนอาจจะสงสัยว่าดู4สกิลมันอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะนี่นะอันนี้สกิลแรกนะนี่คือปากสกิลที่นี่ก็ทุกพื้นสกิลที่3ก็พุ่งถ้าทุกคนถามว่าสกิลตัวที่4ไปไหนนี่ฮะทุกคนเห็นอันเล็กๆนี่ไหมนี่นะทุกคนสกิลกระโดดมันคือสกิลกระโดดก็พี่ก็นี่ถ้าช้าพลังมันจะกระโดดสูงกว่านี้นะนี่ทุกคนนี่ทุกคนดูโคตรสูงเลยทำไมเป็นรีวิวตัวต่อไปเลย
มีคนน้องงูเดียวขึ้นหลังผมโอเคไม่เป็นไรต่อไปก็อัปเกรดโอ้ยโอเคนะฮะมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมไม่ถึงอะไรวะไปถึงตรงตั้งแคมป์นะฮะโอเคนะฮะเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคือข้อดีของตัวนี้มันจะสามารถเป็นอะไรก็ได้นะน่ะจักรยานเป็นทุกคนยกตัวอย่างเช่นกระโดดนะทุกคนดัดแปลงร่างที่เป็นตัวEตัวแรกเลยกดนี่นะทุกคนปึ๊บนี่ทุกคนกลายเป็นรถให้เราอ่ะโคตรเสียวก็เคยเล่นวิธีออกจากตัวนี้ก็กดตรงเดิมเลยจุ๊บชื่อนี่นะสกิลที่สองคือสกิลตัว R นะฮะก็กดไอ้สลาเลสมันทำไมอ่ะไม่ใช่ดิใช่ว่ะแล้วก็สกิลยิงลำแสงออกมาจากตานะฮะออกมาจากหัวหรือเปล่าออกมาจากตานี่ฮะสกิลที่สามก็กลายเป็นสลามนะทุกคนนี่โอเคเราไปลองตัวอื่นบ้างดีกว่าทุกคนเยอะไปนะทุกคนเราขอเหลืออีกหลายตัวเลยทุกคนคลิปยาวแน่นอนต่อไปก็เป็นตัวหมานะฮะต่อไปก็เป็นตัวหมานะถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะจุดก็เป็นตัวหมานะฮะทุกคนนะช่วงนี้ผมเป็นหวัดนี่คือสกิลของหมานะตัวแรกเนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพดำๆนั่นแต่มันจะสามารถดูนี่ไงเหมือนสกิลมุมตรงนี้เลยเหมือนที่เราเนี่ยมันจะเห็นรูปภาพสีเราเอานะที่เราอ่ะมันก็จะเราเอาบอกให้ดูสัตว์ศัตรูเราอยู่ไหนบ้างนะทุกคนนี่ศัตรูของเราโอเคพอเราเห็นแล้วเราก็จัดการให้ทุกคนนะถ้าจะเรียกเพื่อนเนี่ยตรงนี้น้ำเรียกแล้วตรงที่สองและตรงที่สองนะฮะอย่าผมขอตัดไปบอกพี่ก่อนนะโอเคนะเมื่อกี้ผมก็ไปบอกพี่ผมมาแล้วว่าขึ้นหลังนะน้องขึ้นหลังมันเหยียบแอลนั่นโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับหมาก็ไม่มีอะไรมากนะเลยนะต่อไปก็เป็นตัวไฟนะผมจำชื่อมันไม่ได้ที่สองนะสกิลแรกนะก็คือปล่อยไฟบอลนั่นตัวที่สองตัวอาร์มที่คือสามารถเป็นได้เอาผมล่วงโอเคนะสกิลที่สามนะทุกคนเนาะก็มีตัวนี้นะตัวที่สี่นะก็ไม่มีอะไรเนาะไม่ใช่ตัวที่สี่เราไปลองตัวใหม่กันอธิบายไปแล้วนะอันนี้ผมอธิบายแล้วตัวนี้นะผมยังไม่อธิบายโอเคตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเจ้าตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็ไม่แน่ตัวเยอะนี่นะกดตรงนี้นะฮะนี่นะผมนะกดตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เพื่อทำให้เราบินได้นะทุกคนแล้วก็สามารถทะลุได้ด้วยนี่ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงกับยังไงก็ไม่รู้แต่ตัวนี้ห้ามแปลงนะเพราะว่ามันจะกลับไม่ได้เมื่อว่าฆ่าตัวตายเลยทุกวันนั้นทุกคนโอเคก็เป็นวันนี้นะการรีวิวตัวละครในแต่ผมว่ามันขาดไปตัวนึงนะมันก็คือไอตัวที่มันขาดไปตัวนั้นนะฮะ
คือโอเคก็จบเพียงเท่านี้นะดูว่าทุกคนอยากแบบว่าอยากได้ตัวละครสีเขียวอ่ะเอเลี่ยนสีฟ้าสีเขียวสีอะไรอ่ะตัวร้ายนะให้ทุกคนนะฮะกดมาอันแรกเลย MENU นะฮะให้กดมาแล้วก็อย่าทุกคนนะแป๊บนึงนะเฮ้ยเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ด้วยสิมันมากเลยแล้วมันจะอัปเกรดผมบอกสามารถแปลงร่างโอมหรือพัดลมก็ได้ทุกคนโอเคให้ทุกคนกดมาตรงตัวแรกนะฮะแล้วให้ทุกคนเลือกที่สองโอเคนี่นะมันก็มาหน้านี้นะฮะอันนี้คือเลือกสีนาฬิกานะฮะเลือกสีนาฬิกาเนาะผมก็เลือกแล้วเนี่ยผมจะเลือกให้ดูนะนี่เลือกสีเหลืองนะเลือกสีอะไรก็ได้แล้วแต่ไอ้แบ็คนี่นะฮะลงคลิปไหมไอ้แบ็คลงคลิปไหมโอเคนะทุกคนนะส่วนอันซ้ายเนี่ยคือมันจะเปลี่ยนสีตัวละครนะฮะนี่นะฮะเปลี่ยนสีตัวละครเลยคือมันจะเปลี่ยนสีตัวละครนะฮะถ้าทุกคนจะเปลี่ยนสีตัวละครก็ทำตามผมก็ได้เนาะนี่เอาตัวนี้มาก่อนนี่นะทุกคนเปลี่ยนสีตัวละครไม่ร่างดำด้วยนี่นะสมมติว่าทุกคนอยากเลือกอันนี้ให้ทุกคนกดตรงนี้เลยเนี่ยมันก็จะได้แล้วเลยนะฮะโอเคนะทุกคนก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวเบนเทนนะฮะพบกับ